กำลังซ่อมสะพานกันเหรอวิชายังมีคนซ่อมอยู่มันมีรถไฟผ่านมาแล้วจะทำยังไงอ่ะเขาก็หลบไงเขาก็ไปตกข้างๆไงครับเขามีที่หลบไปแล้วทำไมที่หลบของนักท่องเที่ยวมันน้อยจังแต่ทางนี้ก็ควรจะเยอะกว่านี้สิหรอครับเพราะมันมีพื้นที่สร้างตั้งเยอะคือพอมองในกล้องคือมันแบบเหมือนกล้องอยู่ข้างนอกอะพ่อครับมันไม่เห็นกระจกด้วยก็ไม่ต้องเห็นกระจกนะดีปะล่ะดีมันคือกล้องแบบนี้มันจะตัดกระจกออกไปได้ใช่ไหมอ๋อไม่เราก็ถ่ายใกล้ๆกระจกไงคือมันต้องแบบมันไม่ขับเร็วได้นิดหน่อยใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่สะพานนะใช่ไหมครับสะพานนี่ครับอันนี้สะพานเก่าสะพานวัดศิลาอันนี้น่าจะเป็นของใหม่แล้วแหละก็ไม่ใหม่นะวิต้ามันใหม่นะเพราะว่ามันมีเป็นปูนแล้วมันเริ่มมีปูนแล้วไงมีปูนน่าจะเป็นแบบปรับปรุงนะน่าจะปรับปรุงแล้วไม่รู้เหมือนกันแล้วเส้นแดงๆมันคืออะไรอ่ะเส้นแดงๆตรงไหนครับตรงที่ส่วนที่ยืดออกมาจากสะพานอ่ะส่วนที่ยื่นออกมาจากสะพานตรงไหนครับซ้ายขวาข้างล่างเหรอฝั่งนี้อ่ะข้างล่างลงไปหน่อยนิดนึงฝั่งนี้อยู่บนพื้นเหรอเส้นข้างล่างอยู่บนปูนที่ยืดออกมาอ๋อที่ยึดไว้ไหมเหรอยึดรางกับรางเอาไว้เนี่ยยึดเสากับเสาของคานมันจะมีเส้นแดงๆด้วยเหรอแต่ตรงนี้มันจะไม่มีแล้วคือตรงนี้ไม่ต้องขับช้าๆมากเลยใช่ไหมเป็นเขตอันตรายอยู่ใช่ไหมคือต้องผ่านเขตอันตรายไปก่อนถึงจะเร็วได้ใช่ไหมใช่โอ้โหทำไมคนงานแบบนั่งอย่างหวาดเสียวอ่ะตรงไหนกล้านั่งไหมวิตาไม่กล้าแล้วถ้าเป็นคนกลัวความสูงด้วยนั่งได้ไหมไม่กล้ามองมันข้างจริงๆทำไมแต่ถ้ามองตรงนู้นได้อย่างเดียวถ้ามองตรงอื่นนะจะเป็นลมแน่นอนขนาดนั้นเลยมันดูหวาดเสียวอ่ะต้นไม้อีกแล้วต้นไม้มันเยอะตรงไหนนิดนึง